ยายหมอนอายุประมาณ70ปีเป็นคนแก่ที่อัธยาศัยดียิ้มง่ายรูปร่างผอมเกร็งผมขาวทั้งหัวหลังค่อมเดินไปไหนก็ต้องใช้ไม้เท้าบ้านของยายหมอนแกอยู่ข้างบ้านผมนี่เองครับเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วตอนที่ยายหมอนยังไม่ตายแม่มักจะใช้ผมไปถามยายหมอนในทุกวันที่1และวันที่16ของแต่ละเดือนเป็นประจำว่างวดนี้แกจะซื้อเลขอะไรดีซึ่งผมก็มีหน้าที่จดเลขและรับเงินค่าหวยมาให้แม่ครับแม่ของผมเป็นเจ้ามือหวยในหมู่บ้านนอกจากนี้ยังมีเพื่อนแม่อีก2 คนที่ร่วมกันเป็นเจ้ามือพอหวยออกแต่ละงวดก็จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่มีดวงกันเลยอาจจะมีคนถูกบ้างในบางงวดแต่ก็ไม่เคยมีใครถูกรางวัลที่1เลยครับยิ่งเป็นยายหมอนก็ยิ่งแล้วใหญ่จากสถิติที่แม่ผมเคยบันทึกไว้แล้วยายหมอนที่ซื้อหวยจากแม่มาหลาย10 ปีเคยถูกอยู่งวดหนึ่ง2 ตัวท้ายได้ไป100 กว่าบาทและครั้งหนึ่งผมเคยถามยายหมอนยายจะซื้อหวยไปทำไมกันทำไมไม่เก็บเงินไว้ใช้จ่ายยิ่งอยู่ตัวคนเดียวด้วยคือตอนนั้นยายหมอนแกมีลูกชายอยู่1 คนครับชื่อว่าน้าเก่งแต่เขาไปทำงานที่กรุงเทพปล่อยให้ยายหมอนอยู่บ้านคนเดียวแล้วยายหมอนก็ตอบผมกลับมากูก็อยากจะรวยกับเขาสักครั้งนะสิวะเงินผู้สูงอายุเดือนละ700มันพอกินพอใช้ที่ไหนกันละไอ้หลานและนี่ก็คือเหตุผลที่ยายหมอนยังซื้อหวยอยู่ทุกงวดโดยไม่เคยขาดแม้แต่งวดเดียวจนกระทั่งวันหนึ่งในวันที่13ของเดือนหลังเลิกเรียนกลับบ้านแม่ผมก็ใช้ให้ไปถามยายหมอนเหมือนเดิมว่าจะซื้อเลขอะไรผมที่ยังไม่ทันได้เปลี่ยนเสื้อผ้าก็เดินไปที่บ้านยายหมอนทั้งชุดนักเรียนอย่างนั้นแหละบ้านของยายหมอนเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงมีบันไดเปลือย9 ขั้นเพื่อเดินขึ้นไปบนบ้านหลังคามุงสังกะสีตอนนั้นประตูบ้านถูกเปิดทิ้งไว้บรรยากาศในบ้านสลัวๆผมเห็นยายหมอนนั่งหลังค่อมอยู่ที่เก้าอี้ไม้ข้างหน้าต่างบ้านลักษณะคือเป็นเงาคนลางๆดูแปลกๆยังไงชอบกลครั้งนี้ยายหมอนยื่นกระดาษแผ่นเล็กๆให้ผมแล้วบอกผมมามาเอาไปงวดนี้กูซื้อเลขนี้แหละผมเดินเข้าไปหยิบกระดาษมาจากมือแกโดยไม่ได้คิดอะไรมากแต่แล้วจู่ๆผมก็ขนลุกขึ้นมาทั้งตัวอย่างไม่ทราบสาเหตุเพราะดูท่าทางยายหมอนแกน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ผมเลยรีบหันหลังเดินลงจากบ้านอย่างไวหลังจากที่ผมลงจากบ้านยายหมอนแล้วก็มีญาติของยายหมอนคนหนึ่งชื่อลุงนิดมาหายายหมอนและเดินสวนกันที่หน้าบ้านแกถามว่ายายหมอนอยู่หรือเปล่าก่อนที่ผมจะตอบไปว่าอยู่จากนั้นแกก็ขึ้นไปเจอยายหมอนบนบ้านแต่เจอในสภาพที่เป็นศพไปแล้วครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าความจริงศพของยายหมอนนอนแข็งทื่ออยู่ในห้องนอนมาหลายชั่วโมงแล้วก่อนที่ลุงนิดจะขึ้นไปพบและหลังจากนำร่างไปชันสูตรหาสาเหตุการตายที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าแกหัวใจวายผมเองก็ถูกลุงนิดถามว่าไปทำอะไรที่บ้านยายหมอนผมตอบตามความจริงว่าไปเอาหวยซึ่งผมก็เล่าด้วยว่ายายหมอนแกยื่นให้กับมือเลยเล่าไปก็ขนลุกไปครับเพราะใบหวยที่ผมรับติดมือมาด้วยก็เป็นหลักฐานอย่างดีว่านี่คือเรื่องจริงผมจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นยายหมอนแกซื้อเลขอะไรแต่ที่จำได้คือเป็นเลข2 ตัวท้ายและชาวบ้านก็แห่ซื้อตามยายหมอนกันหมดคราวนี้คนที่ลำบากก็คือแม่ของผมครับแม่อั้นเลขนั้นและบอกกับชาวบ้านไปโธ่เอ้ยพวกเองยังไม่รู้ละสิว่ายายหมอนแกไม่เคยถูกหวยสักครั้งพวกเองไปซื้อตามเดี๋ยวก็โดนฉันกินหรอกถึงแม่จะพูดอย่างนั้นแต่ชาวบ้านก็ยังซื้อเลขของยายหมอนอยู่ดีระหว่างที่รอให้ถึงวันที่16ชาวบ้านได้ช่วยกันจัดงานศพของยายหมอนที่บ้านของแกโดยมีลุงนิดผู้เป็นญาติคนเดียวเป็นเจ้าภาพหลักในงานแล้วน้าเก่ง
ลูกชายของยายหมอนก็กลับมาร่วมงานศพด้วยคืนแรกที่น้าเก่งกลับบ้านมาช่วงดึกๆผมแอบเห็นเขานั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ต่อหน้าโลงศพของยายหมอนตอนเด็กผมไม่ได้คิดอะไรแต่ถ้าเป็นตอนนี้ผมคิดว่าเขาคงเสียใจมากๆที่ไม่ได้อยู่ดูแลแม่ของตนเองแล้วในคืนต่อมาก็เกิดเรื่องให้ชวนขนหัวลุกกันทั้งงานศพเพราะความเฮี้ยนของยายหมอนครับคืนนั้นผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่ได้ยินชาวบ้านเขาจับกลุ่มพูดคุยกันซึ่งเรื่องมันก็มีอย่างนี้ครับเวลาดึกแล้วหลังจากพระท่านสวดอภิธรรมเสร็จเรียบร้อยและแขกเรือก็กลับกันหมดนักเสี่ยงดวงทั้งหลายไม่ต่ำกว่า20คนได้พากันตั้งวงหาลำไพ่พิเศษมีทั้งวงไพ่ไฮโลและน้ำเต้าปูปลาเล่นกันอยู่ที่ใต้ถุนบ้านของยายหมอนอย่างสนุกสนานชนิดที่ว่าไม่เกรงกลัวตำรวจกันเลยทีเดียวซึ่งเรื่องมันก็เกิดที่วงไพ่ก่อนครับผู้ที่เห็นยายหมอนมาเยี่ยมก็คือป้าแดงขณะนั้นแกกำลังลุ้นไพ่อยู่แล้วด้วยลักษณะที่นั่งหันหน้าออกไปทางลานหน้าบ้านแกก็เห็นแวบๆว่ามีใบหน้าของใครบางคนห้อยอยู่บนพื้นไม้ของบ้านสูงระดับหัวพอเหลือบมองเท่านั้นแหละแกก็สะดุ้งโหยงขึ้นสุดตัวจนทำให้วงไพ่ตกใจไปตามๆกันแกบอกว่าเห็นใบหน้าของยายหมอนในลักษณะที่ปากอยู่ข้างบนดวงตาอยู่ข้างล่างห้อยหัวลงมาผมสีขาวของแกยาวลงมาเกือบถึงพื้นถ้าจะพูดให้เห็นภาพก็คือว่าตรงนั้นมันตรงกับตำแหน่งหน้าต่างของบ้านพอดีแกเลยคิดว่ายายหมอนอาจยืนอยู่ที่หน้าต่างข้างบนบ้านแล้วก้มหน้าลงมามองพวกชาวบ้านที่อยู่ใต้ถุนในลักษณะห้อยหัวซึ่งผมมองว่ามันน่ากลัวก็ตรงที่คอของแกต้องยืดลงมายาวๆนั่นแหละครับถึงป้าแดงจะเห็นเต็มสองตาและบอกได้ชัดเจนขนาดนี้แต่ก็ไม่มีใครเชื่อแกจึงขอตัวกลับบ้านไปก่อนส่วนที่เหลือก็นั่งเล่นไพ่กันต่อเวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงขณะที่บางคนยังสงสัยว่าป้าแดงพูดจริงหรือพูดเล่นอยู่ทุกคนก็ได้ยินเสียงพื้นไม้ดังลั่นเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างบนบ้านแรกๆก็ไม่มีใครสนใจแต่หลังๆเสียงมันเริ่มจะดังขึ้นคล้ายคนกระทืบเท้าไม่พอใจตอนนั้นลุงนิดก็อยู่ในวงไพ่ด้วยชาวบ้านเลยถามแกว่ามีใครอยู่ข้างบนบ้านหรือเปล่าซึ่งแกคิดว่าน่าจะเป็นน้าเก่งเลยจะขึ้นไปบอกให้น้าเก่งเดินเบาๆทว่าในขณะที่ลุงนิดยังเดินไปไม่พ้นใต้ถุนบ้านก็มีเสียงกระทืบเท้าดังๆย้ำๆเหมือนพื้นบ้านจะถล่มลงมายังไงอย่างนั้นแล้วก็มีเสียงที่คุ้นหูของทุกคนพูดขึ้นมาเฮ้ยเบาๆหน่อยเสียงดังโวยวายเท่านั้นแหละทุกคนก็ยืนอึ้งกันหมดแน่นอนครับว่านั่นคือเสียงของยายหมอนผู้ที่ความจริงแล้วควรจะนอนสงบนิ่งอยู่ในโลงศพข้างบนบ้านแล้วพอขาดคำของยายหมอนในไม่กี่อึดใจชาวบ้านก็พากันวิ่งแตกคือออกจากใต้ถุนบ้านไปคนละทิศละทางยังกับวิ่งหนีระเบิดกันเลยทีเดียวและนี่ก็เป็นเรื่องความเฮี้ยนของแกครับแต่ถึงอย่างไรชาวบ้านก็ยังมาช่วยงานศพกันเหมือนเดิมส่วนนักเสี่ยงดวงได้พากันไปตั้งวงไพ่อยู่ที่เต็นท์ข้างบ้านนู้นเลยครับแล้วในคืนสุดท้ายก่อนเผาอยู่ๆลุงนิดก็พาผมและน้าเก่งไปไหว้โลงศพของยายหมอนข้างบนบ้านแกจุดธูปให้คนละดอกแล้วพูดขึ้นมายายหมอนฉันเนี่ยเป็นญาติคนเดียวของยายมีอะไรเดือดร้อนอย่างประตูหน้าต่างเสียก็ฉันนี่แหละที่มาซ่อมให้ส่วนไอ้เก่งก็เป็นลูกแท้ๆถึงจะไม่ได้อยู่ดูแลแต่มันก็ยังส่งเงินมาให้ใช้บ้างส่วนไอ้นี่มันก็เหมือนลูกเหมือนหลานอยู่ข้างบ้านกันนี่เองยายเจ็บป่วยอะไรมันก็ไปบอกแม่มันให้มาช่วยอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะยายหมอนถ้ายายเฮี้ยนจริงคืนนี้มาเข้าฝันบอกเราคนใดคนหนึ่งสักเลขเถอะเอาให้ตรงเป๊ะเลยนะถือว่าช่วยเหลือกันพูดเท่านี้ลุงนิดก็ยกมือไหว้1 ครั้งและปักธูปผมกับน้าเก่งก็พากันไหว้และปักธูปตามอย่างงงๆเหมือนกันจากนั้นลุงนิดก็พูดต่ออีก
คืนนี้ฝันอะไรก็บอกกันด้วยนะเว้ยรู้กัน3 คนก็พอผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอะไรทำให้แกมั่นใจขนาดนั้นว่ายายหมอนจะมาเข้าฝันเพื่อบอกเลขกับเราแล้วคืนนั้นผมก็ฝันถึงยายหมอนจริงๆด้วยบอกได้เลยว่าเป็นความฝันที่ติดตามผมมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับผมจำได้แทบทั้งหมดแม้กระทั่งเลข3 ตัวที่ยายหมอนให้มาคืนนั้นผมฝันว่าผมนอนอยู่ในห้องนอนแล้วอยู่ๆประตูมันก็เปิดเองผมสะดุ้งตื่นขึ้นมามองก็เห็นว่าประตูมันปิดเปิดเหมือนถูกลมพัดทั้งที่ไม่ได้มีลมพัดมาจริงๆในฝันนั้นผมลุกขึ้นไปปิดประตูแต่แล้วอยู่ๆร่างของยายหมอนก็มาปรากฏตรงหน้าโดยที่ผมไม่ได้ตกใจอะไรเลยดวงตาของยายหมอนกลวงโบทั้ง2 ข้างผมขาวยาวลงมาถึงพื้นแกยืนหลังตรงเหมือนคนปกติและพูดกับผมไอ้หลานซื้อหวยหรือยังเอานี่ไปซื้อพูดจบแกก็ล้วงกระเป๋าเสื้อของแกแล้วยื่นกระดาษสีขาวแผ่นเล็กๆมาให้เหมือนกับตอนที่แกเคยยื่นให้ผมเลยครับผมก็รับมาแล้วคลี่ดูว่าเป็นเลขอะไรในกระดาษแผ่นนั้นเขียนอย่างชัดเจนว่าเป็นเลข3 ตัว 809พอเห็นแล้วผมก็เงยหน้าขึ้นมองยายหมอนแต่ไม่พบแกแล้วครับและประตูก็ปิดสนิทเรียบร้อยเหมือนปกติจำได้เท่านี้แหละแล้วผมก็ตื่นขึ้นหลังจากตื่นขึ้นมาผมก็นั่งอึ้งอยู่บนเตียงคนเดียวเหงื่อเย็นๆแตกท่วมใบหน้าและทั่วแผ่นหลังพูดอะไรไม่ออกขนลุกไปหมดผมเพิ่งมารู้สึกกลัวก็ตอนที่ตื่นแล้วนี่แหละครับและเลข809ก็ยังจำติดตาไม่หายวันนั้นเป็นวันที่15ซึ่งเป็นวันชาปนกิจศพยายหมอนหลังจากนำร่างของยายหมอนไปทำการชาปนกิจที่ป่าช้าจนเสร็จสิ้นก็กลับมาที่บ้านของยายหมอนจากนั้นลุงนิดก็เรียกผมและน้าเก่งมาคุยกัน3 คนลุงไม่ฝันเลยวะเอ็งล่ะไอ้เก่งฝันถึงแม่ไหมฝันครับลุงแม่มาหาผมแล้วผมก็ก้มกราบเท้าแกจากนั้นแกก็หายไปแล้วยังไงต่อแกให้เลขไหมไม่ให้ครับลุงพี่เก่งตอบแบบเฉยๆเหมือนไม่ได้เสียดายอะไรทีนี้ลุงนิดก็เลยหันมาถามผมจึงเล่าเรื่องความฝันทั้งหมดให้แกฟังพอเล่าจบแกก็อุทานขึ้นทันทีเลยครับไม่น่าเชื่อแกให้เห็นเลขชัดขนาดนั้นเลยเหรอวะจากนั้นลุงนิดก็พาผมกับน้าเก่งขึ้นรถกระบะออกไปซื้อหวยรัฐบาลที่ร้านค้าหน้าหมู่บ้านเราเหมาใบที่มีเลขท้าย809ทุกใบผมได้1 ใบส่วนลุงนิดกับน้าเก่งก็ได้กันไปคนละ 2-3 ใบซึ่งตอนนั้นผมยังเผื่อใจไว้เลยว่าคงจะไม่ถูกหรอกมั้งพอถึงวันที่16ชาวบ้านประมาณ20 กว่าคนที่ซื้อหวยกับแม่ผมไว้ตามเลขของยายหมอนได้พากันมาที่บ้านของแม่ตั้งแต่หวยยังไม่ออกด้วยความเชื่ออย่างเต็มที่ว่าต้องถูกหวยแน่ๆแม่ผมถึงกับต้องเปิดบ้านจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ให้ชาวบ้านนั่งทั้งในบ้านและนอกบ้านถือเป็นการลุ้นหวยในวาระพิเศษของหมู่บ้านกันเลยล่ะครับพอถึงเวลาหวยออกแม่ผมก็เปิดทีวีในบ้านให้ทุกคนนั่งลุ้นไปพร้อมๆกันผมลุงนิดและน้าเก่งก็แอบลุ้นของเราไปด้วยอย่างเงียบๆพอหวยออกเลข2 ตัวท้ายก็ตรงกับเลขของยายหมอนเป๊ะๆชาวบ้านเฮกันลั่นบ้านด้วยความดีอกดีใจบางคนก็ถึงกับลุกเต้นแบบกวนๆส่วนแม่ผมกับหุ้นส่วนอีก2 คนได้แต่กุมขมับทีนี้เลข3 ตัวท้าย809ที่ผมลุงนิดและน้าเก่งแอบซื้อมันไม่ออกครับไปออกเลขอะไรซึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ผมกลับถูก3 ตัวหน้าแทนและมีผมคนเดียวที่ถูกเพราะเลข3 ตัวหน้าในใบหวยของผมกับลุงนิดและน้าเก่งไม่เหมือนกันผมก็ตีเนียนทำหน้าเซ็งๆไปกับลุงนิดและน้าเก่งด้วยทั้งที่ในใจแทบจะกระโดดแล้วครับถึงอย่างไรลุงนิดก็ยังได้2 ตัวท้ายจากใบอื่นอยู่ดีส่วนน้าเก่งไม่ได้อะไรเลยได้แต่นั่งหน้าหงอยผมเองก็แอบสงสารแกอยู่เหมือนกันแต่อย่างที่เขาว่าแหละครับมีคนได้ก็ต้องมีคนเสียเป็นธรรมดาหลังจากนั้นผ
ผมก็แอบไปขึ้นเงินมาใช้เอง โดยที่ไม่บอกแม่ ได้มา 4,000 บาท สมัยนั้นผมซื้ออะไรได้หลายอย่างเลยครับ ต้องขอบคุณยายหมอนจริงๆและตั้งแต่นั้นมาผมก็เป็นคนที่ซื้อหวยมาตลอดเลยครับ